stretching flow วันนี้นะคะเราจะมีด้วยกัน4คอมโบนะคะเริ่มจากคอมโบแรกนะคะเริ่มด้วยท่านั่งนะคะเหยียดขา2ข้างออกไปด้านหน้านะคะกระดกปลายเท้าเข้าหาตัวนะคะแล้วก็ถีบส้นเท้าออกไปข้างนอกเยอะๆนะคะรู้สึกตึงตั้งแต่เอ็นร้อยไหวขึ้นไปจนถึงสะโพกเลยนะคะเราจะเริ่มจาก seated forward fold นะคะหายใจเข้าหลังยืดอกยืดเหยียดแขนมือพนมขึ้นบนหายใจออกค่ะแล้วยืดหลังให้ยาวไว้นะคะพร้อมกับกดหน้าท้องลงไปแนบที่ต้นขาแขนเหยียดแนบหูไว้นะคะดึงสะบักแล้วกดอกลงไปแนบเข่านะคะยืดหลังให้ยาวขึ้นไปอีกถ้าได้นะคะเอาหน้าผากแตะลงไปที่หน้าแข้งได้เลยนะคะจากนั้นค่ะเอา2นิ้วนะคะเกี่ยวไปที่ปลายนิ้วโป้งเท้าหายใจเข้าลึกหายใจออกค่ะแล้วกดลงไปกระดกเท้าเข้ามาอีกนิดนึงนะคะปลายเท้าแตะหน้าผากถึงได้ลงไปเลยนะคะขาด้านหลังจะตึงมากเลยตอนนี้หายใจเข้าลึกหายใจออกค่ะแล้วยืดตัวขึ้นยกขาขวาขึ้นมานะคะเท้าขวามาแตะที่ข้างหูนะคะเข่าขวานะคะไปอยู่หลังอกนะคะแขนซ้ายเหยียดตึงไว้นะคะเท้าซ้ายเหยียดตึงไว้กระดกเท้าไว้เหมือนเดิมแล้วเอามือซ้ายกอดแข้งขวาเข้าไปนะคะมือสองข้างเลยกอดแข้งชิดอกค่ะนะให้รู้สึกตึงที่สะโพกฝั่งนี้นะคะยืดเยอะแล้วคลายค่ะเอาหัวไหล่ขวานะคะสอดไปใต้เข่ามือซ้ายจับเท้าขวาไว้ค่ะแล้วยกขาขึ้นอย่าดันสะโพกขึ้นมานะคะกดสะโพกลงยืดอกขึ้นนะคะบิดตัวไปทางซ้ายนิดนึงขาตึงไว้ทั้งสองข้างเลยค่ะแล้วหมุนตัวกลับมาตรงกลางเหมือนเดิมมือจับไปที่ส้นเท้าแล้วดึงมาข้างหูค่ะยืดให้สุดเลยนะเราจะค่อยเท้าก็ได้ค่ะหรือจะกระดกเท้าก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าเราต้องการยืดส่วนไหนหรือจะทำทั้ง2อย่างเลยก็ได้แล้ววางลงไปนะคะคราวนี้เราก็ทำเหมือนเดิมข้างซ้ายหายใจเข้าลึกหายใจออกค่ะแล้วพับลงไปข้างซ้ายครูจะทำเร็วขึ้นนิดนึงนะคะยืดตัวขึ้นมานะคะเท้าซ้ายนะแตะข้างหูตามองไปข้างหน้านะคะ Archer Pose นะแล้วกอดแข้งเข้ามาชิดอกนะเอาหัวไหล่ซ้ายค่ะสอดไปใต้เข่า Compass Pose นะคะแล้วเหยียดขาซ้ายขึ้นตึงบิดแล้วกลับมาตรงกลางค่ะดึงขาซ้ายขึ้นมานะข้างหูนะคะแล้ววางลงเราจะทำอย่างนี้3รอบหายใจเข้าลึกหายใจออกดึงเท้าขวามาแตะหูแล้วกอดแข้งเข้าไปชิดอกนะคะเอาหัวไหล่ขวาสอดคอมพาสโพสค่ะแล้วดึงกลับมาตรงกลางนะคะดึงไปหลังหูมากกว่าเดิมอีกนิดนึงแล้ววางลงเปลี่ยนเป็นข้างซ้ายหายใจเข้าลึกหายใจออกแล้วกดลงไปหายใจเข้าลึกหายใจออกค่ะดึงเท้าซ้ายแปะข้างหูกอดแข้งซ้ายเข้ามาชิดอกนะคะเอาหัวไหล่ซ้ายสอดไปใต้เข่า Compass Pose ค่ะบิดยืดไปเยอะกว่าเดิมเปิดไหล่มากขึ้นแล้วดึงกลับมาตรงกลางนะคะดึงขาซ้ายไปข้างหูแล้ววางลงพักลงไปอีกครั้งหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวนะคะคอมโบที่2นะคะเท้าขวานะคะไขว้ขึ้นไปบนขาซ้ายนะคะสอบซ้ายดันข้างเข่าขวามือซ้ายจับเข่าด้านล่างนะคะแล้วบิดหลังยืดอกยืดขมับท้องค่ะบิดตามองข้างหัวไหล่ขวาไปเยอะๆเลยแล้วกลับมาตรงกลางมือวางข้างสะโพกท็อปเทเบิลโพสขาอยู่ที่เดิมนะคะแล้วผลักสะโพกขึ้นบนห้อยเท้าสองข้างนะคะเพื่อให้ดันสะโพกขึ้นได้มากขึ้นเงยหน้าขึ้นสุดเลยค่ะให้รู้สึกคอตึงหัวไหล่กดลงอกยืดขึ้นแล้วลดลงจากนั้นเอาแขนขวาดันไปที่หน้าแข้งขวานะคะมือเอื้อมไปด้านหลังจับลึกได้จับลึกๆเลยค่ะแล้วบิดกลับไปทางซ้ายแล้วลดลงขายังอยู่ที่เดิมค่ะมือซ้ายวางพื้นแล้วยกแขนขวาขึ้นดันสะโพกขึ้นนะซ้ายแขนหันไปทางซ้ายแขนขวาเหยียดข้างศีรษะแล้ววางลงนะคะเราก็ทำอีก2ครั้งข้างเดิมเลยข้างเดิมเลยนะคะสอกซ้ายดันแล้วบิดเยอะๆแล้วคลายมือวางข้างสะโพกท็อปเทเบิลโพสค่ะดันสะโพกยืดอกขึ้นแล้วลดลงค่ะแขนขวาดันแข้งมือซ้ายไขว้หลังจับแล้วไซส์แขนไปทางซ้ายดันสะโพกขึ้นอีกรอบนึงค่ะแขนซ้ายดันข้างเข่าขวาแล้วบิดท็อปเทเบิลโพสค่ะดันสะโพกขึ้นแล้วลดลงเอาแขนขวาดันแข้งมือเอื้อมไปแล้วบิดแล้วดันสะโพกขึ้นไซส์แขนค่ะ
ลงลงจากนั้นนะคะเราก็เปลี่ยนเป็นข้างซ้ายทำเหมือนเดิม3ครั้ง3รอบนะคะซอกขวาดันแล้วบิดพับเทเบิลโพสค่ะดันสะโพกขึ้นฮึบสูงๆเลยแล้วลดลงแขนซ้ายดันแข้งไขว้มือไปด้านหลังจับแล้วบิดไซด์แขนไปทางขวานะคะดันสะโพกขึ้นสูงลดลงอีก2รอบค่ะฮึบซอกขวาดันแล้วบิดแล้วพับเทเบิลโพสค่ะกลับมาตรงกลางยืดอกขึ้นสูงสูงเลยแล้วลดลงแขนซ้ายดันแข้งไขว้มือไปด้านหลังแล้วบิดไซส์แข้งค่ะไปด้านขวายกสะโพกขึ้นสูงอีกรอบหนึ่งค่ะศอกขวาดันข้างเข่าซ้ายแล้วบิดฮอปเทเบิลโพสค่ะดันสะโพกขึ้นสูงลดลงค่ะแขนซ้ายดันแข้งไขว้มือขวาไปหลังจับกันแล้วบิดไซส์แข้งค่ะแล้วดันสะโพกขึ้นแล้วลดลงนะคะคอมโบที่3นะคะครั้งนี้เราจะนอนลงไปนอนหงายลงไปนะคะยกขาขึ้นด้านบนแล้วดึงค่ะดึงลงข้างศีรษะแล้วคลายนะคะวางเท้าลงดันสะโพกขึ้นเจตุกันดาสนะกันดาสนะนะคะบริดจ์โพสแล้ววางลงเหยียบขากลางขาแยกออกครั้งนี้ขากว้างแตะลงพื้นได้ลงเลยค่ะแล้วงอเข่าเข่าสไลด์ลงข้างอกแฮปปี้เบบี้โพสค่ะแล้ววางลงดันสะโพกขึ้นสูงปึ๊บแล้ววางลงค่ะเหยียดขาขึ้นบนข้างศีรษะแตะพื้นได้ลงไปเลยนะคะแต่ไม่ยกก้นนะคะไม่ใช่คันไถนะแล้วลดลงวางเท้าลงผิดค่ะดันสะโพกขึ้นสูงแล้ววางลงแยกขาออกเท้าแตะพื้นได้ลงไปเลยแล้วงอเข่าค่ะสไลด์เข่าลงข้างอกเข่าติดพื้นได้ลงไปเลยค่ะที่เรียนที่โพสค่ะแล้ววางเท้าลงดันสะโพกขึ้นอีกรอบสุดท้ายค่ะขาชิดกันยกขาข้างศีรษะดึงขาตึงเลยค่ะแล้ววางลงบิดค่ะดันสะโพกขึ้นสูงคอแยกพื้นไปเลยแล้ววางลงแยกขาออกค่ะเท้าแตะพื้นลงได้ลงไปเลยแล้วดึงเข่าสไลด์ลงมาข้างอกแล้ววางลงดันสะโพกขึ้นสูงแล้วลดลงกอดเข่าขึ้นมาชิดอกค่ะคอมโบสุดท้ายนะคะคอมโบที่4ง่ายๆไม่มีอะไรดีสบายนะกางแขนออกนะคะบิดเข่าไปทางขวาหันหน้ากลับไปทางซ้ายแล้วเหยียดขาซ้ายค่ะเอามือขวาจับปลายเท้านะคะอยู่ตรงกับอยู่ระดับเดียวกับหูนะคะถ้าเราเอาลงต่ำสะโพกมันจะไม่ตึงนะมันจะไม่ยืดนะคะดึงขึ้นไปปลายเท้าอยู่ระดับเดียวกับหูหันหน้าไปทางซ้ายสุดเลยค่ะแล้วกลับมาตรงกลางกอดเข่าชิดอกค่ะแล้วยกศีรษะขึ้นจมูกแตะเข่าม้วนหลังขึ้นมากลมๆนะคะให้เรารู้สึกสบายแล้ววางลงกางแขนออกบิดเข่าไปทางซ้ายแล้วเหยียดขาขวาค่ะมือซ้ายจับดึงเท้าไปอยู่ระดับเดียวกับหูเรานะคะหันหน้ากลับไปทางขวาแล้วดึงกลับมาตรงกลางกอดเข่ายกศีรษะขึ้นนะคะม้วนหลังกลมๆสบายๆลดลงกางแขนออกบิดเข่าไปขวาหันหน้าไปซ้ายแล้วเหยียดขาซ้ายค่ะเอามือขวาจับดึงไว้กดเท้าลงติดพื้นกลับมาตรงกลางกอดเข่าชิดอกหายใจเข้าหายใจออกยกศีรษะจมูกแตะเข่าแล้วลดลงกลับไปทางซ้ายค่ะบิดเข่าไปซ้ายหันหน้าไปขวาเหยียดขาขวาออกไปค่ะแล้วกดเท้าลงดึงกลับมาตรงกลางค่ะกอดเข่าชิดอกยกศีรษะขึ้นมือกอดแน่นเลยค่ะแล้วลดลงรอบสุดท้ายบิดเข่าไปขวาหันหน้าไปซ้ายยกขาซ้ายขึ้นมือขวาจับค่ะบิดเยอะแล้วไหล่ติดพื้นแล้วลดลงค่ะกอดเข่าชิดอกยกศีรษะขึ้นจมูกแตะเข่าแล้วลดลงครั้งสุดท้ายค่ะบิดไปทางซ้ายนะคะแล้วเหยียดขาขวามือจับตึงกลับมาตรงกลางกอดเข่าชิดอกยกศีรษะขึ้นจมูกแตะเข่าแล้ววางลงนะคะพอเรายืดเสร็จแล้วเราก็จบด้วยสวาสนะนะคะแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสามารถทำทั้ง4คอมโบนะคะอาจจะทำมากกว่า3รอบก็ได้นะคะสลับกันขวาซ้ายนะคะหรือว่าจะทำจนจบทั้ง4คอมโบแล้วก็ไปเริ่มต้นที่คอมโบที่1ใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะค้างไว้นานกว่านี้ก็ได้ค่ะแล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ